สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการเรียนรู้การทำวิดีโอแอนิเมชันสไตล์ Blue O'Clock วันนี้คุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ฟรีได้แล้วในคอร์ส Basic Whiteboard Animation อย่าลืมไปลงเรียนกันนะครับ มีโอกาสอยู่ในทุกวิกฤตเสมอจงมองหามันให้เจอตอนแจ็คมาอบรมผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ที่มหาวิทยาลัยไนโรบีประเทศเคนยาเอพิโซดที่4แจ็คมาเริ่มต้นด้วยความกังวลใจเกี่ยวกับการปฏิวัติของเทคโนโลยีในปัจจุบันโดยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเป็นเฟสที่3แล้วโดยการปฏิวัติเทคโนโลยีครั้งที่1เกิดขึ้นเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่1และการปฏิวัติเทคโนโลยีครั้งที่2ก็เกิดขึ้นเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่2โดยการปฏิวัติวงการเทคโนโลยีครั้งที่1นั้นมุ่งเน้นไปที่การสร้างเครื่องจักรที่มีความแข็งแกร่งด้านพละกำลังมากกว่ามนุษย์เป็นหลักซึ่งเครื่องจักรกลนั้นมีความอึดกว่ามนุษย์ทนทานกว่ามนุษย์ต่อมาในช่วงปฏิวัติวงการเทคโนโลยีครั้งที่2มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการลดระยะเวลาในการเดินทางลดระยะเวลาในการขนส่งยกตัวอย่างเช่นมนุษย์ไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่ารถไฟไม่สามารถขนของได้มากกว่ารถไฟและไม่สามารถวิ่งได้ถึกกว่ารถไฟนั่นเองส่วนการปฏิวัติวงการเทคโนโลยีในช่วงที่3นี้มุ่งเน้นไปที่การทำให้สมองจักรกลนั้นฉลาดกว่ามนุษย์ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยก็คือจักรกลจะฉลาดกว่ามนุษย์ในอีกไม่ช้านี้อย่างแน่นอนและสิ่งที่จะตามมาก็คือเหล่าบรรดาจักรกลโดยเฉพาะ AI หรือ Artificial Intelligence จะเข้ามาแย่งงานมนุษย์อย่างแน่นอนทีนี้สิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือในอดีตที่เราร่ำเรียนมาในระหว่างชั้นมหาวิทยาลัยที่ใช้เวลาเรียนเฉลี่ย 4-5 ปีกว่าจะจบย้อนกลับไปเมื่อตอนเราเรียนปี 1เราอาจจะคิดว่าสายงานที่เราเรียนอยู่นี้จบมาแล้วจะมีเงินดีงานดีอย่างแน่นอนแต่เมื่อเรียนจบชั้นมหาวิทยาลัยในสาขานั้นๆมาแล้วคุณอาจจะพบว่างานเหล่านี้ไม่มีตำแหน่งว่างให้มนุษย์อย่างเราๆไปทำงานอีกต่อไปซึ่งโลกมนุษย์ของเรากำลังเจอกับความท้าทายที่ต้องเผชิญในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสอันดีที่กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอย่างมากมายเพราะแน่นอนว่าเมื่อถึงยุค AI เต็มตัวผู้คนจะมีปัญหาถาโถมเข้ามาอย่างมากมายและที่ใดมีปัญหามากนั่นก็หมายถึงที่นั่นก็มีโอกาสมากเช่นเดียวกันเพราะถ้าหากใครที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนเหล่านั้นในจำนวนมากๆได้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จอย่างสูงได้เช่นกันส่วนสำหรับบริษัทที่มีเงินสดอยู่ในมือเยอะก็อย่าจงชะล่าใจเพราะมันไม่สามารถจะการันตีความสำเร็จได้เสมอไปซึ่งจากประสบการณ์ของตัวแจ็คหม่าเองนั้นเขาบอกได้เลยว่าบริษัทที่ผ่านตาของเขาที่มีเงินสดเยอะๆล้มเหลวถมเถไปก็มีและสิ่งที่จะทำให้บริษัทประสบความสำเร็จในระยะยาวอย่างยั่งยืนได้นั้นมันก็วัดกันที่ใครสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับโลกให้กับผู้คนได้มากกว่ากันนั่นเองซึ่งหน้าที่หลักของแจ็คหม่าในฐานะผู้นำองค์กรนั้นตัวของเขามีหน้าที่หาวิสัยทัศน์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าต่อจากนี้อีก 5-10 ปีเพื่อคาดการณ์สถานการณ์ว่าในโลกอีก 5-10 ปีข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรประเทศจีนในอีก 5-10 ปีนั้นข้างหน้าจะเป็นอย่างไรลูกค้าของเขาจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างเพื่อนบ้านจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วเขาจะเตรียมการตั้งแต่วันนี้เพื่อรองรับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นเหล่านั้นในอีก 5-10 ปีข้างหน้านี้ได้อย่างทันท่วงทีซึ่งนี่ต่างหากที่จะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าเขาจะการันตีตัวเองได้ว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแท้จริงดังนั้นนับตั้งแต่วันนี้ไปให้คุณจงฝึกมองหาโอกาสในทุกๆวิกฤตให้เจอโดยโอกาสจะรวมตัวกันอยู่มากที่สุดในที่ที่มีผู้คนบ่นมากที่สุดและให้เราคิดวิธีที่จะสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนที่บ่นเหล่านั้นให้ได้ซึ่งถ้าหากใครมองว่าตอนนี้โอกาสเหลือน้อยเต็มทีมีแต่เจ้าใหญ่ๆทำไปกันเกือบหมดแล้วโอกาสในปัจจุบันช่างมีน้อยเหลือเกินแต่ในขณะที่แจ็คหม่ากลับมองตรงกันข้ามว่าในยุคนี้เป็นยุคที่ทำธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายที่สุดแล้วเพราะหากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20กว่าปีก่อนหน้านี้โลกนี้ถูกควบคุมด้วยบริษัทระดับยักษ์ใหญ่เพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้นและเหล่าบรรดา SME ขนาดเล็กผู้หญิงนักเรียนนักศึกษาในสมัยก่อนนั้นไม่มีโอกาสที่จะทำได้เลยแม้แต่น้อยแต่ในขณะที่ณปัจจุบันนี้ใครๆก็สามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้เพราะทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
สามารถเริ่มต้นค้าขายได้ในทันทีแถมยังมีต้นทุนในการเข้าถึงลูกค้าที่ต่ำมากๆเมื่อเทียบกับสมัยก่อนและแนวโน้มอายุของผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้นยังอายุน้อยลงเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นมหาเศรษฐีที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการสร้างตัวเป็นวัยรุ่นพันล้านได้อย่างรวดเร็วอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ที่เคยครองแชมป์มหาเศรษฐีพันล้านที่อายุน้อยที่สุดในโลกในปี 2008 ได้เมื่อตอนที่เขาอายุได้เพียง 23 ปีเท่านั้นหรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างไคลีเจนเนอร์มหาเศรษฐินีพันล้านที่อายุน้อยที่สุดในโลกคนล่าสุดในปี 2018 ในวัยเพียง 21 ปีดังนั้นหากคุณต้องการเป็นเจ้าของบริษัทขนาดใหญ่จงค้นหาและแก้ไขปัญหาขนาดใหญ่และหากคุณต้องการเป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กก็จงหาและแก้ไขปัญหาขนาดเล็กซึ่งจากการที่แจ็คหม่าได้คลุกคลีกับคนที่ประสบความสำเร็จมาทั่วโลกเขาได้พบคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่มักมีเหมือนกันอย่างน้อยอยู่2ข้อที่1ก็คือพวกเขาไม่เป็นพวกขี้บ่นเพราะพวกเขามักเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอและข้อที่2พวกเขาคบค้าสมาคมและรายล้อมไปด้วยคนที่ดีและเก่งแม้ว่าในช่วง20 ปีที่ผ่านมานี้โลกได้ถูกบริษัทอินเทอร์เน็ตปกครองโลกไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Amazon Alibaba แต่30 ปีนับจากนี้ไปอาจจะไม่ใช่บริษัทเหล่านี้ก็เป็นได้ซึ่งพวกเราก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมมีแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มักจะมาจากสหรัฐอเมริกาเพราะถ้าหากย้อนกลับไปในยุคก่อนที่เทคโนโลยีจะครองบ้านครองเมืองก่อนหน้านี้ก็คือยุคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ซึ่งมีต้นกำเนิดครั้งแรกที่ยุโรปแต่อเมริกาดันทำประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่กว่าเพราะที่ยุโรปนั้นรถยนต์มีการแข่งขันที่สูงกว่าส่วนอเมริกาในยุคแรกนั้นยังขาดแคลนผู้ผลิตแต่ผู้คนมีความต้องการใช้รถยนต์ที่สูงกว่านั่นเองและเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันกับที่ประเทศจีนว่าทำไมในวงการอีคอมเมิร์ซโดยเฉพาะในประเทศจีนถึงได้เติบโตรวดเร็วกว่าดีกว่าในอเมริกานั่นก็เพราะประเทศจีนไม่มีโครงสร้างการค้าที่ซับซ้อนแบบอเมริกาเช่นประเทศจีนไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตเกลื่อนกลาดที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดแถมยังมีกำแพงการค้าที่ยุ่งยากแบบอเมริกาแถมในขณะนั้นประเทศจีนมีความขาดแคลนด้านทรัพยากรที่จำเป็นต่อการทำการค้าออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นไม่มีโครงสร้างอินเทอร์เน็ตที่ดีพอไม่มีระบบรับชำระเงินออนไลน์ไม่มีระบบเครดิตเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในการค้าขายออนไลน์แม้กระทั่งชาวจีนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ซะด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าวันนี้ใครๆต่างก็มีมือถือกันแทบทั้งสิ้นแถมยังเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังกว่ายุคไหนๆที่สามารถทำการค้าได้ทั่วโลกผ่านมือถือเพียงเครื่องเดียวซึ่งแจ็คหม่าได้พูดติดตลกเอาไว้ว่าเขาค่อนข้างโชคดีพอสมควรที่ตัวเองนั้นไม่ได้ศึกษาการใช้งานคอมพิวเตอร์เอาไว้เพราะเขาข้ามไปใช้สมาร์ทโฟนในการสร้างธุรกิจแทนเลยและที่ผ่านมานั้นคุณอาจจะคิดว่าประเทศที่ยังไม่พัฒนาและประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นั้นจะเสียเปรียบประเทศที่พัฒนาแล้วแต่สำหรับแจ็คหม่ากลับมองว่าประเทศใหญ่ๆที่พัฒนาแล้วนั้นพวกเขามีความกังวลในการกลัวการสูญเสียมากกว่าประเทศอื่นๆทำให้เกิดการที่จะขยับตัวแต่ละครั้งนั้นเป็นไปได้ช้าในขณะที่ประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นั้นกลับไม่กลัวการที่จะต้องสูญเสียเพราะมันไม่มีอะไรให้เสียนั่นเองซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานั้นสิ่งที่แจ็คหม่าจะสื่อก็คือหากณตอนนี้ประเทศของคุณยังขาดแคลนมากๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นั่นก็หมายถึงโอกาสทางธุรกิจอย่างมหาศาลกำลังจะเกิดขึ้นหากคุณสามารถแก้ไขปัญหาความขาดแคลนเรื่องนั้นๆได้ในประเทศของคุณหรือในทวีปของคุณซึ่งคุณจะต้องทำธุรกิจในเนเจอร์หรือรูปแบบตามสไตล์ประเทศของคุณตามสไตล์ทวีปที่คุณอยู่เพราะอย่าลืมว่าแต่ละประเทศแต่ละทวีปนั้นมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันออกไปคุณไม่สามารถเรียนแบบประเทศจีนหรืออเมริกาได้อย่างแบบเป๊ะๆและก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนแบบด้วยแต่หากคุณยังดื้อดึงที่จะเรียนแบบประเทศจีนประเทศของคุณก็จะไม่มีอนาคตเพราะประเทศจีนเติบโตในยุคที่เน้นจำนวนการผลิตสินค้าซ้ำๆแบบเดียวโดยเน้นต่อชั่วโมงผลิตให้ได้มากที่สุดเน้นการตลาดแบบ B2C หรือ Business to Consumer ที่เน้นจากบริษัทไปสู่ผู้บริโภคเป็นหลักแต่ในอนาคตตลาดจะกลับกลายเป็น C2B หรือ Consumer to Business
ที่ผู้บริโภคนั้นมีความต้องการปัจเจกบุคคลมากยิ่งขึ้นมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วบริษัทจะต้องผลิตตามความต้องการของผู้บริโภคแทนยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าถ้าจะผลิตเสื้อทีเชิ้ตในประเทศจีนนั้นจะผลิตทีละสีละจำนวนมากๆเช่นรายผลิตที่1ต้องการเสื้อสีขาวจำนวน100ตัวใน1ชั่วโมงแต่ในขณะที่แนวโน้มในอนาคตลูกค้าต้องการเสื้อเพียง1ตัวแต่อาจมีถึง100แบบที่แตกต่างกันออกไปซึ่งเราในฐานะผู้ประกอบการก็จะต้องสามารถผลิตตามความต้องการของผู้บริโภคให้ได้โดยที่ยังคงต้นทุนในการผลิตทีละ1ชิ้นที่ยังสามารถทำกำไรได้อยู่ต่อมาแจ็คหมาได้เล่าถึงเรื่องที่เขาคิดไม่ได้เมื่อสมัยตอนที่เขายังหนุ่มยังแน่นโดยเขาได้เล่าย้อนกลับไปในปี 1999 ว่าเมื่อตอนที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งอาลีบาบาเขาโชคดีที่ได้พบกับหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งรุ่นแรกที่เป็นพนักงานคนที่ 14 ของบริษัท Yahoo เข้ามาเป็น CTO หรือ Chief Technology Officer ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยีของบริษัทซึ่งแจ็คหมาได้ถามเขาว่าเขาต้องการอะไรบ้างซึ่ง CTO คนนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่าถ้าเป็นไปได้ผมยอมจ่ายเงินให้คุณ$1 ล้านหรือราวๆ30 ล้านบาทเพื่อขอแลกกับการซื้อเวลากลับคืนมาได้สัก1 ปีแจ็คหมาในวัยหนุ่มตอนนั้นเขาก็ตอบกลับไปว่าถ้าเงินจำนวนนี้ผมมอบให้ทั้งชีวิตที่เหลือเลยก็แล้วกันซึ่งมาในวันนี้แจ็คหมาที่มีอายุย่างเข้าวัยเลข 5แล้วนั้นเขาก็ได้ตระหนักและเรียนรู้จากประโยคนั้นว่าความหนุ่มความแน่นนี่แหละคือหนึ่งในโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณที่คุณสามารถใช้เพื่อเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นจงอย่ากลัวที่จะล้มเหลวเพราะสำหรับแจ็คหมานั้นความล้มเหลวคือสมบัติที่ล้ำค่าที่เขาใช้ในการเรียนรู้ในการนำไปสู่ความสำเร็จดังนั้นคุณควรเรียนรู้ทั้งจากความล้มเหลวของตนเองและความล้มเหลวจากผู้อื่นแต่เรียนรู้ไม่ใช่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความล้มเหลวเหล่านั้นแต่คุณต้องเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับพวกมันเมื่อก่อนแจ็คหมาเคยคิดว่าประเทศที่เพียบพร้อมอย่างประเทศในทวีปยุโรปนั้นน่าจะมีบริษัทอินเทอร์เน็ตและบริษัทอีคอมเมิร์ซที่ดีได้อย่างมากมายแต่กลับพบว่าในทวีปยุโรปนั้นกลับไม่มีบริษัทที่ดีเท่าที่มันควรจะเป็นนั่นก็เพราะยุโรปเพียบพร้อมมากเกินไปในทุกๆด้านจนทำให้เกิดความกังวลใจในด้านต่างๆเช่นพวกเขากังวลในเรื่องของความปลอดภัยพวกเขากังวลในเรื่องของกฎหมายพวกเขากังวลว่ารัฐบาลยังไม่พร้อมรับมือในเรื่องนั้นเรื่องนี้และเมื่อคุณกังวลมากๆคุณก็จะเริ่มกลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าในขณะที่ประเทศอย่างพวกเราที่ยังไม่เพียบพร้อมขนาดนั้นอินเทอร์เน็ตและการค้าขายอีคอมเมิร์ซนั้นถือได้ว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่สุดอันหนึ่งที่สามารถใช้ในการขับเคลื่อนประเทศชาติของเราได้ส่วนในด้านของ Innovation หรือนวัตกรรมนั้นมันไม่ได้เกิดมาจากรัฐบาลดังนั้นอย่าจงหวังพึ่งพวกเขาเพราะ Innovation เกิดจากผู้คนในตลาดเกิดจากลูกค้าของคุณดังนั้นจงจำเอาไว้ว่าสำหรับธุรกิจนั้นคนที่สำคัญมากที่สุดเป็นอันดับ1ก็คือลูกค้าสำคัญอันดับที่2คือพนักงานและสำคัญอันดับที่3คือผู้ถือหุ้นเหตุผลก็เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถทำให้ลูกค้าแฮปปี้ได้พวกเขาก็ยินดีที่จะจ่ายเงินให้กับบริษัทของคุณคุณก็จะสามารถเลี้ยงดูพนักงานบริษัทของคุณได้เป็นอย่างดีและมีความสุขและเมื่อพนักงานของคุณมีความสุขพวกเขาก็จะสร้างสรรค์ผลงานที่สุดยอดออกมาและเมื่อทั้งลูกค้าและพนักงานแฮปปี้มีความสุขเดี๋ยวผู้ถือหุ้นก็แฮปปี้เองนั่นแหละดังนั้นจงอย่าใช้เวลาพูดกับผู้ถือหุ้นมากเกินไปแต่จงใช้เวลาเกือบทั้งหมดเพื่อพูดคุยกับลูกค้าและพนักงานของคุณซึ่งคุณจะต้องทำให้มั่นใจว่าพนักงานของคุณสามารถแชร์วิสัยทัศน์แชร์ความครีเอทีฟและสามารถหาคนที่เก่งและเหมาะสมกับตำแหน่งต่างๆภายในองค์กรของคุณได้และเคล็ดลับสุดท้ายที่ส่งผลให้อาลีบาบาประสบความสำเร็จอย่างสูงก็คือบริษัทของคุณนั้นจะต้องมีทีมงานผู้หญิงที่มากพอซึ่งอาลีบาบานั้นมีพนักงานที่เป็นผู้หญิงมากกว่า 47-48% และมีผู้หญิงที่เป็นผู้บริหารระดับสูงกว่า 33% ซึ่งสาเหตุที่อาลีบาบามีพนักงานที่เป็นผู้หญิงจำนวนมากสำหรับการค้าขายออนไลน์ก็เพราะแจ็คหม่าเข้าใจลูกค้าว่าการค้าขายออนไลน์แม้จะไม่ได้เจอหน้ากันตรงๆแต่มันก็คือการสนทนาระหว่างมนุษย์ด้วยกันอยู่ดีไม่ใช่มนุษย์คุยกับคอมพิวเตอร์เพราะคอมพิวเตอร์เป็นแค่ตัวกลางในการสื่อสารระหว่างคนด้วยกันเท่านั้นเองซึ่งผู้หญิงสามารถเทคแคร์และเอาใจใส่ลูกค้าได้ดีกว่าผู้ชายหลายเท่านั่นก็เพราะผ
ผู้หญิงมักมี EQ ที่สูงกว่าในขณะที่โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่มักเป็นผู้ชายพวกเขามี IQ ที่สูงพวกเขาสามารถเขียนโปรแกรมดีๆออกมาได้แต่ก็มักจะละเลยและไม่สนใจว่าลูกค้าหรือผู้ใช้งานโปรแกรมจะรู้สึกยังไงซึ่งผู้หญิงนี่แหละที่จะสามารถบอกได้ว่าโปรแกรมแบบไหนที่ลูกค้าชอบและเป็นมิตรมากกว่ากันรวมถึงฝ่ายซัพพอร์ตที่เป็นผู้หญิงก็สามารถรับมือลูกค้าได้ดีกว่าอีกด้วยและนี่ก็คือบทเรียนที่แจ็คหม่าได้ถ่ายทอดและบรรยายให้กับผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ที่มหาวิทยาลัยไนโรบีประเทศเคนยานั่นเองและหากคุณลงเรียนในคอร์ส Basic เวอร์ชันฟรีจบแล้วต้องการไปต่อคุณสามารถลงทะเบียนเรียนได้ในคอร์ส Advanced Whiteboard Animation ที่กำลังเปิดให้ลงทะเบียนในราคาพิเศษอยู่ณขณะนี้โดยคุณสามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับและหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้สวัสดีครับ